ในวันจบการศึกษาชั้นมัธยมเจนรับเสื้อนักเรียนของลินเพื่อมาเขียนข้อความเป็นที่ระลึกและบอกว่าเขียนเสร็จแล้วจะเอามาคืนให้แต่เจนไม่รู้ไงว่าลินกำลังจะหนีไปเรียนต่อต่างประเทศแบบไม่กล้าบอกลาพอลินกลับถึงบ้านแม่จัดกระเป๋าสำหรับเดินทางให้ลินเรียบร้อยแล้วลินไม่อยากไปแต่แม่แนะนำว่าทุนที่ได้มาไม่ได้มาง่ายๆมันคืออนาคตถ้ายังไม่ได้บอกลาเจนแม่ก็พร้อมจะเข้าใจเคารพการตัดสินใจของลินสุดท้ายลินเลือกที่จะจากไปโดยไม่ได้บอกลาเจนเก็บเพียงภาพถ่ายคู่กันในวัยเรียนติดตัวไปเป็นเครื่องปลอบใจตลอดระยะเวลา8 ปีนั้นลินคิดถึงเจนทีไรก็มองรูปนี้กอดไว้ตลอดปัจจุบันเจนตื่นเช้ามาไม่เจอลินรีบลงมาถามป้าบอกว่าลินกลับไปแล้วป้าสังเกตเห็นแหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายของเจนได้รู้ว่าลินให้ป้าดีใจที่เจนจะได้สมหวังสักทีเจนเล่าให้ป้าฟังว่าจะแต่งงานกับลินจะเป็นรักแรกและรักสุดท้ายของเจนเลยนะส่วนทางด้านลินกำลังกลุ้มใจกับอีเมลที่ได้รับมาตอนเช้ามองแหวนดอกเดซี่ที่เจนสวมให้คืนก่อนแล้วก็ถอนหายใจออกมาด้วยสีหน้าเป็นกังวลเจนมาหาที่ห้องเจอหน้าปุ๊บก็รีบบอกว่าคิดถึงชวนลินไปเลือกแหวนจับมือลินแล้วมองแหวนดอกเดซี่บอกว่าเดี๋ยวก็เหี่ยวแล้วลินยิ้มแต่สีหน้ายังไม่คลายกังวลจับมือเจนกลับแล้วบอกว่าก่อนจะไปมีเรื่องต้องบอกเจนก่อนเจนมองหน้าลินกลับด้วยความเป็นกังวลไปด้วยป้าเอาขนมมาฝากแม่บอกว่าเราจะได้เป็นครอบครัวเดียวกันจริงๆแล้วนะแต่กังวลว่าบ้านไม่ได้รวยแม่บอกว่าไม่ได้ชอบเงินเป็นเจนก็ดีกว่าทุกคนบนโลกนี้แล้วเจนก็ได้มาเห็นอีเมลตอบรับเข้าร่วมงานจากต่างประเทศของลินบอกว่าถ้าตอบตกลงก็เริ่มงานทันทีเจนรีบหันกลับมาถามลินแล้วจะไปเมื่อไหร่ลินยอมรับว่ายังไม่ได้ตัดสินใจอยากคุยกับเจนก่อนเจนหน้าเศร้าลงทันทีส่งโทรศัพท์คืนให้ลินแล้วตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือขอตัวกลับบ้านก่อนลินเรียกเจนเพื่อร้างไว้แต่เจนไม่หันกลับมาหาเลยป้าเห็นเจนเดินหุนหันลงมาจากห้องลินแล้วเดินออกจากบ้านไปแบบไม่รอป้าตามเรียกจนเจนหันกลับมาพร้อมน้ำตานองหน้าแล้ววิ่งเข้ามากอดป้าร้องไห้อย่างหนักพอกลับมาที่บ้านเจนก็เล่าเรื่องลินให้ป้าฟังเจนไม่อยากให้ไปแต่เป็นงานที่ลินรักและเป็นโอกาสที่ดีถ้าให้ไปแล้วหายไปอีกจะทำยังไงป้ากุมมือหลานปลอบใจก่อนจะไปหยิบกล่องความลับที่ป้าเก็บไว้นานไม่เคยให้เจนเห็นมาก่อนเมื่ออดีตลินพยายามโทรหาเจนแต่ป้าเล่าให้ลินฟังว่าเจนไม่กินไม่นอนเอาแต่ร้องไห้ไม่ออกไปไหนไม่คุยกับใครป้าสงสารเจนอยากให้เจนเริ่มต้นใหม่ขอร้องถ้าลินไม่คิดจะกลับมาแล้วเลิกติดต่อเธอนะลินยอมรับปากกับป้าด้วยความเศร้ากลับมาปัจจุบันป้าเอากล่องใบนั้นมาให้เจนที่เต็มไปด้วยการ์ดอวยพรวันเกิดและจดหมายจากลินที่เขียนหาเจนมาตลอดหลายปีป้าสารภาพผิดทุกอย่างที่ทำไปเพราะเป็นห่วงหลานเจนเข้าใจป้ากับหลานกอดกันด้วยความเข้าใจที่บ้านลินลงมาคุยกับแม่เล่าเรื่องงานที่ได้รับการติดต่อมาลินรอการตอบกลับจากบริษัทตั้งแต่กลับมาแล้วแต่พอมาถึงวันหนึ่งก็ลืมไปเพราะมีความสุขที่ได้อยู่กับแม่อยู่บ้านและได้อยู่กับเจนแม่จับไหล่ลูกให้ความมั่นใจในการตัดสินใจของลินที่บ้านของเจนค่อยๆเปิดอ่านจดหมายจากลินตั้งแต่ตอนที่ลินยังเป็นแค่ผู้ช่วยตากล้องจนวันที่ได้เป็นตากล้องถ่ายแบบเต็มตัวลินส่งมาเล่าเรื่องของเธอให้เจนฟังตลอดแต่ไม่เคยส่งถึงเจนจนกระทั่งตอนนี้หลังจากที่ผ่านมากว่า8 ปีป้าบอกกับเจนว่าลินไม่เคยลืมวันเกิดเจนเลยส่งการ์ดอวยพรมาให้ทุกปีแต่ป้าต้องคอยแอบเก็บไว้ตลอดเจนเลยเข้าใจทันทีว่าตลอด8 ปีที่ผ่านมาคนที่ไม่ติดต่อไปหาเลยคือตัวเจนเองไม่ใช่ลินป้ายิ้มให้ความมั่นใจกับหลานว่าลินเป็นคนมั่นคงนะป้าต่างหากที่กลัวไปเองว่าลินจะไม่กลับมาแล้วจะทำให้เจนเสียใจแต่วันนี้ป้าเชื่อแล้วว่าต่อให้ลินจะไปอยู่ที่ไหนในโลกนี้ลินก็จะมั่นคงกับเจนดีใจมากที่ได้ยินคำพูดสนับสนุนความมั่นคงของแฟนตัวเองจากป้าเจนก็ค่อยๆเปิดการ์ดอวยพรวันเกิดอ่านไปทีละใบแล้วมีเสียงกลิ่งหน้าบ้านดังขึ้นป้าออกไปเปิดประตูเองให้เจนนั่งอ่านข้อความของลินต่อเจนยิ้มและขอบคุณป้าแม่กับลินมาหาแต่ก่อนที่ลินจะเข้าไปในบ้านป้าก็เรียกลินไว้ป้าเพิ่งรู้ว่าลินไม่เคยบอกเจนเรื่องที่ป้าเคยขอร้องห้ามลินติดต่อกลับมาหาเจน
ลินยิ้มก้มหน้าลงด้วยความนอบน้อมป้าดึงมือลินเข้าไปกุมไว้แล้วบอกขอบคุณลินยิ้มอ่อนโยนก่อนป้าจะบอกว่าเจนรออยู่ข้างในพอลินเดินไปแม่ก็ชวนป้าไปที่อื่นบอกว่าเราอย่าไปกวนลูกๆเลยนะลินเดินเข้ามาในบ้านเห็นเจนกำลังนั่งอ่านการ์ดของเธออยู่พอเจนเงยหน้าขึ้นมาก็ยิ้มกว้างให้ลินเชียวคราวนี้ทำให้ลินยิ้มออกมาได้เหมือนกันเจนลุกจากโซฟาเดินเข้ามากอดลินพร้อมคำขอบคุณที่ไม่เคยลืมเจนลินดีใจแล้วตอบกลับไปว่าจะลืมได้ไงเจนโคตรสำคัญกับลินเลยพอกอดคลายลินก็บอกกับเจนว่าตอนเป็นเพื่อนเจนก็เป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดลินอยู่กับเจนได้ทั้งวันไม่ต้องคุยกันก็ได้แค่มีเจนอยู่ข้างๆลินก็มีความสุขแล้วเจนได้ยินที่ลินพูดถึงตัวเองก็ยิ้มไม่หยุดเลยจับแขนของลินลูบไล้เบาๆด้วยความรักลินยังสารภาพต่อว่าตอนนั้นที่ชอบอยู่กับเจนเป็นเพราะความสบายใจความสนิทหรือว่าลินหยุดพูดสบตาเจนแบบเขินๆเจนสบตาลินกลับยิ้มอ่อนๆตั้งใจฟังก่อนที่ลินจะสารภาพต่อไปอีกว่าลินรักเจนตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเจ้าก้อนความรักอย่างเจนได้ยินแบบนั้นถึงกับยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ขยับหน้าเข้าไปใกล้ๆลินแล้วตอบแบบไม่อยากน้อยหน้ากลับไปว่าเจนก็ไม่เคยรักใครนอกจากลินได้ยินก็อมยิ้มเหมือนกันแล้วจ้องตากับริมฝีปากของเจนไม่กระพริบเจนยังพูดต่อไปว่าแล้วก็ตกหลุมรักซ้ำๆแบบโง่หัวไหมคำว่าขึ้นยังไม่ทันได้พูดออกมาเต็มคลินก็เข้าไปประกบริมฝีปากของเจนแบบไม่ให้ตั้งตัวซะก่อนแล้วหลังจากนั้นเจนก็จูงมือลินมานั่งดูจดหมายที่ลินส่งมาให้เจนเล่าว่าป้าเก็บไว้ให้หมดเลยทุกฉบับส่วนเรื่องงานที่นิวยอร์กเจนโอเคนะถ้าลินจะไปเจนเชื่อว่าลินไม่ทิ้งเจนลินซาบซึ้งความไว้ใจที่เจนมีให้บอกกลับไปว่าแต่ลินจะอยู่ห่างเจนได้ยังไงเจ้าก้อนความสุขของลินวันหนึ่งเกดมาหาลินโดยมีเจนยืนอยู่ใกล้ๆเกดพร้อมยอมรับการตัดสินใจของลินเธอคืนแหวนให้ลินและขอเป็นเพื่อนถ้าให้ได้เจนขอตัวไปที่ร้านก่อนเราก็ได้รู้เรื่องจากผู้ช่วยแม่ครัวว่าทิมกับเกดรู้จักกันมาก่อนทำให้เจนคาดเดาถูกเลยว่าทิมพาเกดไปก่อกวนเธอกับลินที่รีสอร์ทเมื่อคราวก่อนแล้วในที่สุดเจนก็ได้เคลียร์กับทิมเขาคิดว่าเจนจะให้เขายอมแพ้แต่เจนบอกว่าเขาไม่ต้องยอมแพ้หรอกเพราะเขาไม่ใช่คู่แข่งของลินเจนรักลินคนเดียวมาตลอดไม่มีใครมาแทนที่ลินหรือรักใครได้เท่าลินแล้วส่วนเรื่องพายทีมเล่าว่าโดนตำรวจออกหมายจับหลายเรื่องเลยรวมถึงข้อหาฉ้อโกงด้วยคืนนั้นหลังร้านปิดลินมารอรับเจนที่ร้านผู้ช่วยแม่ครัวเห็นก็แอบยิ้มพูดแซวกันเองว่าเขามารับแฟนเขาแล้วพวกเราน่ะส่วนเกินพอลินเจอหน้าเจนก็อ้อนขึ้นมาทันทีว่าคิดถึงเจนยิ้มให้สงสัยว่าคิดถึงอะไรเพิ่งแยกกันตอนออกจากบ้านเองลินก็รวบเอวเจนเข้ามากอดแบบทุกทีแล้วยังอ้อนต่อไปอีกว่าคิดถึงแฟนแค่เจนหันหลังให้ก็คิดถึงแล้วเจนแซวแฟนตัวเองกลับไปว่าคนมันคลั่งรักอะเนอะลินทำเป็นไม่ยอมรับถามว่าลินเหรอเจนสายหน้าอมยิ้มแล้วโน้มหน้าเข้าไปใกล้ๆลินเหมือนจะท้าทายตอบว่าเจนเองพอได้ยินแบบนั้นทั้งสองคนก็ยิ้มเอ็นดูความคลั่งรักของกันและกันระหว่างที่เดินผ่านสวนสไตล์อังกฤษของร้านอาหารเจนลินก็แวะมองดูม้านั่งที่เคยนั่งรอเพื่อมาง้อเจนตอนที่กลับมาใหม่ๆหลังจากที่หายหน้าไปหลายปีลินนั่งลงที่ม้านั่งตัวเดิมคิดถึงชีวิตในวันนั้นที่เหมือนคนกำลังจะจมน้ำชีวิตไม่มีอะไรดีเลยตรงกันข้ามกับวันนี้แม้จะตกงานแต่กลับมีความสุขมากเพราะเลิกไล่ตามความสำเร็จที่ไม่ใช่ความสุขที่ลินตามหาเจนสงสัยว่าลินจะไม่กลับไปทำงานที่นิวยอร์กแล้วหรอลินตอบว่าเจนยิ้มหวานดีใจแล้วก็เอนศีรษะซบไหล่ของลินบอกว่าอยู่ที่นี่แล้วมีความสุขเรื่องงานเดี๋ยวก็เข้ามาเองแล้วระหว่างนี้จะได้ช่วยเจนถ่ายรูปไปก่อนเจนก็เลิกอิงไหลลินหันไปตอบว่าใช่กับรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ทำเป็นตำหนิทั้งที่น้ำเสียงหวานฉ่ำบอกว่ากลับมาตั้งนานเมนูร้านเจนยังไม่เสร็จเลยลินถามเจนว่ารู้ไหมทำไมงานถึงติดต่อเข้ามาเจนสายหน้าไม่รู้ลินเล่าให้ฟังว่างานเก่าที่โดนยกเลิกสัญญาเพราะงานของลินมันไม่สร้างสรรค์ทำให้รูปดูน่าเบื่อไม่น่าตื่นเต้นแล้วลินก็เปิดรูปใหม่ในโทรศัพท์มือถือที่ส่งไปพรีเซนต์จนได้รับการตอบรับงานกลับมาเจนเห็นรูปแล้วยิ้มไม่หยุดเลย
รูปพวกนั้นคือรูปที่ลินถ่ายเจนตั้งแต่ครั้งแรกที่กลับมาแล้วได้ไปด้วยกัน จากที่ไปเก็บไข่สดจากฟาร์มจนถึงถ่ายภาพเจนระหว่างทำงานในห้องครัวระหว่างที่เจนเปิดดูรูปทีละรูปลินก็เล่าให้ฟังไปด้วยว่าเขาติดต่อกลับมาเพราะเห็นรูปพวกนี้มันดูสนุกมีชีวิตชีวามีความสดใหม่ก้าวข้ามคอมฟอร์ตโซนที่คุ้นชินแล้วภาพล่าสุดที่ไปรีสอร์ทด้วยกันรอยยิ้มของลินที่ถ่ายรูปให้เจนและรอยยิ้มของเจนที่มีลินอยู่หลังกล้องให้ได้ยิ้มให้ลินบอกว่ามันเป็นเพราะเจนกำลังดูรูปเพลินๆพอได้ยินแบบนั้นก็รีบหันกลับมาหาลินถามด้วยความสงสัยว่าเจนเหรอลินยืนยันแต่เจนยังงงบอกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากจะบังคับให้ลินถ่ายรูปอาหารที่เจนทำลินจับแขนเจนแล้วเดินเข้าไปใกล้บอกว่าเจนสอนให้ลินมองโลกกว้างขึ้นไม่ใช่แค่ปกนิตยสารแต่เป็นไลฟ์สไตล์เจนก็เสริมให้ลินมั่นใจว่าลินคิดได้เองไม่ใช่เพราะเจนหรอกลินยังยืนยันว่าเจนไม่รู้หรอกว่าลินโชคดีที่มีเจนแล้วทั้งสองคนก็จูบแลกสัมผัสอันอ่อนหวานของกันและกันท่ามกลางแสงจันทร์ที่ส่องแสงงามราวกับร่วมสนับสนุนความรักของพวกเธอในค่ำคืนนี้เช้าวันต่อมาลินตัดสินใจเด็ดขาดแล้วส่งอีเมลตอบปฏิเสธงานที่ต่างประเทศกลับไปแม้จะยังมีความกังวลเรื่องงานอยู่บ้างก็ตามวันพักผ่อนลินนั่งหลับตาอาบแสงแดดอ่อนๆพร้อมกับดื่มด่ำอากาศบริสุทธิ์เจนเดินมากระซิบเรียกชื่อลินที่ข้างหูลินตอบกลับด้วยการขานชื่อเจนทั้งที่ยังหลับตาอยู่เจนขอให้ลืมตาหน่อยพอลินลืมตาขึ้นหันมาก็มีแก้มเนียนเจนอยู่ใกล้ๆทั้งสองสบตากันยิ้มหวานให้กันลินชวนให้มานั่งข้างๆแล้วสงสัยว่ามีอะไรเจนจับมือลินบอกว่าดอกเดซี่เหี่ยวไปหลายวันแล้วก็ค่อยๆถอดแหวนดอกเดซี่ออกเจนจ้องตาแล้วยิ้มเจ้าเล่ห์ยั่วยวนย้ำอีกว่ากลัวลินจะลืมเป็นของเจนลินหัวเราะเบาๆแล้วใช้แขนอีกข้างโอบไหล่เจนไว้พร้อมลูบอย่างแผ่วเบาก่อนจะยืนยันกับเจนว่าถึงไม่มีแหวนก็ไม่มีวันลืมเจนได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มดีใจแล้วเจนก็เอาแหวนที่เตรียมไว้ออกมาให้ลินบอกว่าเจนใส่แหวนของลินก็ต้องใส่แหวนของเจนแล้วเจนก็ได้สวมแหวนให้ลินถามว่าอยากจัดงานแต่งงานที่ไหนเจนทำคิ้วขมวดแล้วตอบว่าไม่อยากจัดลินสงสัยว่าทำไมเจนแค่อยากเก็บโมเมนต์ความสุขของครอบครัวเรามากกว่าลินยังงงไม่หายไม่คิดว่าเจนจะไม่สนใจเรื่องงานแต่งแต่เจนก็ยืนยันให้เห็นอย่างเป็นธรรมชาติว่าไม่ได้สนใจงานแบบนั้นลินทำปากบุ๋ยงงเจนเพียงแค่ยิ้มหวานให้ลินยิ้มเอ็นดูเจนแล้วเอนศีรษะพิงกันและกันก่อนที่ลินจะมีสีหน้าเหมือนคิดไอเดียอะไรบางอย่างออกแล้วก็แอบอมยิ้มอยู่คนเดียวหลายวันต่อมาตอนเช้าเจนหาลินกับแม่ของลินไม่เจอเลยเดินกลับมาถามป้าที่บ้านป้าที่กำลังเตรียมตัวออกไปข้างนอกแบบมีพิรุธก็ตอบเสียงสูงว่าไม่รู้แล้วทำลับๆล่อๆหนีเจนออกไปทำธุระข้างนอกบ้านก่อนวันนี้ทั้งวันเจนก็นั่งก่อยอยู่ที่บ้านคนเดียวตั้งแต่เช้าจนบ่ายโทรหาใครก็ไม่มีใครรับสายพอจะไปที่ร้านผู้ช่วยแม่ครัวก็บอกว่าไม่ต้องรีบมาเดี๋ยวพี่ลินไปหาที่บ้านแล้วก็มีเสียงกริ่งหน้าบ้านดังขึ้นมีพัสดุกล่องใหญ่ส่งมาให้เจนเปิดออกมาก็เจอข้อความที่ลินเขียนไว้ว่ามาถ่ายรูปเล่นกันลงชื่ออลินพอดูข้างในก็ได้เห็นชุดเดรสสีขาวเจนยิ้มไม่หยุดแล้วลินก็เข้ามาสอดมือที่เอวสวมกอดเจนจากข้างหลังเอียงหน้าหอมกันเบาๆลินกระซิบให้ไปแต่งตัวกันทั้งสองคนก็ช่วยกันแต่งหน้าแต่งตัวให้กันและกันเมื่อเสร็จแล้วลินก็อดใจไว้ไม่ได้ที่จะจุมพิษที่ไหล่เนียนของเจนเองก็เอียงคองมามองลินก่อนจะเคลิ้มกับสัมผัสของลินจนหลับตาพริ้มแล้วลูบที่นิ้วเนียนนุ่มของลินเป็นการตอบกลับสัมผัสจากลินทั้งสองกุมมือกันเดินมาถึงภายในสวนสวยของร้านอาหารเจนที่จัดเตรียมบรรยากาศสุดโรแมนติกเต็มไปด้วยของใช้ที่เป็นเรื่องราวผ่านมาของเธอทั้งสองทั้งพวงกุญแจลูกปัดที่เคยร้อยแล้วแลกกันตอนสมัยมัธยมพร้อมทั้งรูปถ่ายตั้งแต่เด็กจนโตของลินกับเจนเดินเข้ามาลูบพวงกุญแจคู่นั้นที่ใส่ลูกกุญแจที่เหมือนกันพร้อมไว้แล้วทั้งสองพวงลินยิ้มมีความสุขมองดูอยู่ไม่ห่างเจนหันมาส่งยิ้มให้แล้วพูดว่าก็บอกแล้วไม่ต้องมีงานแต่งไงลินเดินเข้ามาใกล้บอกว่าไม่ใช่งานแต่งทั้งสองจับมือกันลินพูดด้วยสายตาว้าวอนว่าขอให้ลินได้ทำอะไรให้เจนบ้างนะเจนยอมแล้วพยักหน้าอย่างว่าง่าย
แล้วลินก็จูงมือเจนค่อยๆเดินเข้ามาด้านในสวนที่ทั้งสองข้างทางเดินถูกจัดแสดงเต็มไปด้วยภาพถ่ายของลินกับเจนราวกับให้ภาพถ่ายเหล่านี้เป็นแขกเรือสักขีพยานที่ยืนยันเรื่องราวความรักของเธอทั้งสองระหว่างจูงมือกันเดินชมภาพถ่ายลินบอกเล่าเรื่องราวต่างๆให้ได้รับรู้ว่าเขาบอกว่าเวลาเปลี่ยนคนจะเปลี่ยนแต่โชคดีที่เจนไม่เคยเปลี่ยนยังรักยังรอจนวันที่เราได้กลับมาเจอกันลินโชคดีที่เจนยังอยู่ข้างๆลินที่เรายังมีกันและกันจนถึงตอนนี้เราสองคนก็ผ่านอะไรมามากมายแล้วก็คงเจอเรื่องราวอีกหลากหลายแต่มันจะไม่มีวันเปลี่ยนใจเราสองคนได้เจนจะมีลินจนลมหายใจสุดท้ายพอลินกับเจนเดินมาถึงภายในร้านอาหารผู้ช่วยแม่ครัว2 คนของเจนก็รอเปิดประตูให้อยู่พวกเขายิ้มยินดีกับทั้ง2 คนบนเคาน์เตอร์ภายในร้านลินยังจัดเตรียมภาพถ่ายไว้อีกหลายภาพพร้อมดอกเดซี่ส่วนด้านในแม่ของลินและป้าของเจนมาร่วมเป็นผู้ใหญ่ของทั้ง2 ฝ่ายและลินยังเตรียมให้มีเจ้าพนักงานทะเบียนมาอำนวยความสะดวกในการจดทะเบียนสมรสระหว่างพวกเธอด้วยลินจับมือเจนให้หันมาสบตากันพร้อมกับลูบผมของเจนเบาๆแล้วพูดว่าลินรักเจนนะเจนก็ตอบกลับรับรักลินทันทีอย่างไม่ลังเลว่าเจนก็รักลินก่อนจะจูบกันต่อหน้าสักขีพยานของทั้ง2 ฝ่ายที่ต่างยินดีมีความสุขกับการแต่งงานครั้งนี้แล้วลินกับเจนก็นั่งลงจดทะเบียนสมรสกันอย่างเป็นทางการเสียงของลินกล่าวว่าจากวันนี้เราจะตื่นมาเจอหน้ากันทุกเช้านอนกอดกันทุกคืนใช้เวลาทุกนาทีอย่างมีความสุขด้วยกันจะเป็นทุกอย่างของกันและกันทุกลมหายใจแล้วทุกคนก็ถ่ายภาพร่วมกับเจ้าสาวลินและเจ้าสาวเจนภาพในงานแต่งงานวันนั้นถูกนำไปใส่กรอบรูปตั้งอยู่ที่บ้านของลินกับเจนตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาในเช้าวันหนึ่งเจนตื่นขึ้นมาเตรียมอาหารเช้าเห็นลินก็ถามว่าที่สตูดิโองานยุ่งหรอลินตอบว่านิดหนึ่งแล้วเดินเข้ามากอดและหอมแก้มเจนถามกลับไปว่าวันนี้เจนไม่เข้าร้านหรอเจนอมยิ้มบอกว่าไม่เข้าจ้องตาลินเหมือนรออะไรบางอย่างลินได้แต่อมยิ้มหัวเราะในลำคอทำเอาเจนหน้าบึ้งลินยิ้มกวนถามว่าทำไมทำหน้าอย่างนั้นทำให้เจนยิ่งทำหน้าหงิกบอกว่าไม่เล่นนะลินก็ว่าไม่ได้เล่นเจนเลยงอนวางมือจากการเตรียมอาหารเช้าแล้วหันหลังให้ลินเลยทีนี้ลินยิ้มหัวเราะเอ็นดูเจนก่อนจะสวมสร้อยให้เจนจากข้างหลังทีนี้เจนก็สามารถยิ้มกว้างได้ลินพูดว่าแฮปปี้เบิร์ธเดย์นะจะลืมได้ยังไงเราเกิดวันเดียวกันเจนนึกว่าลินลืมเห็นงานยุ่งแล้วลินก็เรียกให้หันมาดูจี้ทรงผีเสื้อที่มอบให้เจนก่อนเจนจะตอบขอบคุณค่ะแล้วทั้งคู่ก็กอดและแลกจุมพิษกันเจนบอกแฮปปี้เบิร์ธเดย์เหมือนกันเจนก็มีของเตรียมไว้ให้ลินทำตาโตเซอร์ไพรส์เจนให้รอแป๊บหนึ่งเดินไปทั้งหลังครัวยกเค้กที่จุดเทียนฉลองวันเกิดไว้แล้วออกมาให้พร้อมร้องเพลง Happy Birthday to you แบบสั้นๆลินยิ้มดีใจเจนให้อธิษฐานก่อนลินทำตามอย่างว่าง่ายก่อนจะลืมตาหลังอธิษฐานเสร็จแล้วก็เป่าเทียนเจนถามว่าอธิษฐานว่ายังไงลินบอกว่าก็ขอให้เจนอยู่เป็นเซฟโซนให้ลินไปนานๆไงทั้งสองได้แต่สบตากันหวานให้กันไม่พักลินมองเจนไม่ล้าสายตาพอเจนวางเค้กลงบนโต๊ะลินก็คว้าเจนเข้ามากอดทันทีแต่เจนบอกว่าเราคงต้องขยายเซฟโซนของเราแล้วแหละลินขมวดคิ้วด้วยความสงสัยก่อนเจนจะผละออกจากอ้อมกอดของลินแล้วไปหยิบซองสีน้ำตาลซองหนึ่งยกขึ้นมาให้ลินดูพร้อมกับยิ้มอย่างมีความสุขลินถึงกับตาโตเซอร์ไพรส์ในเซอร์ไพรส์รีบถามเจนว่าเขาตอบกลับมาแล้วหรอเจนยิ้มพยักหน้าถี่ๆด้วยความตื่นเต้นลินดีใจมากรีบวิ่งเข้ามากอดเจนบอกว่าครอบครัวเราจะใหญ่ขึ้นแล้วนะลินถามอย่างกระตือรือร้นว่าแม่กับป้ารู้หรือยังเจนบอกว่ารอบอกลินคนแรกลินตื่นเต้นมากว่าแม่กับป้าต้องดีใจแน่เลยที่จะได้มีหลานแล้วเจนยิ้มตอบรับเห็นด้วยแล้วลินกับเจนก็ทั้งจูบทั้งกอดกันแสดงความยินดีต้อนรับข่าวดีในวันคล้ายวันเกิดของเธอทั้งสองหลายปีต่อมาแม่กับป้ากำลังวุ่นวายมากกับจินหลานสาวของพวกเธอแล้วเมื่อลินกลับมาบ้านจินขอให้พาไปหามามิเจนระหว่างลินจูงมือลูกสาวพร้อมกับเล่าเรื่องงานแต่งที่จัดขึ้นที่นี่ให้ฟังทำให้จินรู้สึกอยากใส่ชุดเจ้าสาวเหมือนแม่บ้างเจนเดินมาพอดีถามว่าทำอะไรกันอยู่ลินก็เลยเล่าให้ฟังเจนเลยบอกลูกว่า
ถ้าวันหนึ่งจินโตขึ้นแล้วเจอคนที่รู้สึกว่าเขาเป็นทุกอย่างมามิจะยกชุดให้ทำให้ทั้ง3คนแม่ลูกเกี่ยวก้อยสัญญากันลินกับเจนสบตากันหวานชื่นเหมือนทุกวันที่ผ่านมาลูกสาวขอไปเล่นกับพี่ๆผู้ช่วยแม่ครัวของเจนลินกับเจนยืนกอดกันมองดูลูกสาวพยานรักของพวกเธอไปวิ่งเล่นแล้วก็มีเวลาอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2เจนบอกกับลินว่าที่ผ่านมาเจนรู้ว่าการรอคอยมันจะคุ้มค่าแล้วมันก็คุ้มจริงเพราะว่าเราได้อยู่ด้วยกันลินยิ้มตอบรับลูบใบหน้าเจนอย่างอ่อนโยนพร้อมกับพูดว่าความสุขมันง่ายแค่นี้เองเนาะเจนก็ยิ้มพยักหน้าเห็นด้วยแล้วเธอทั้งสองก็เอาหน้าผากชนกันจรดปลายจมูกงามและจูบกันอย่างดูดดื่มด้วยความรักกับพื้นที่ปลอดภัยที่เป็นเซฟโซนของพวกเธอทั้งครอบครัวเสียงของลินบอกเล่าว่าทุกวันนี้ลินไม่ต้องวิ่งตามหาความสุขแล้วเพราะมันอยู่ตรงนี้กับลินตลอดเวลาในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายของซีรีส์ที่ทำเอาใจเราพองโตไปกับความรักที่มั่นคงของคู่นี้ EP 8 ของรักสุดท้าย My Safe Zone เนี่ยไม่ใช่แค่การปิดฉากแต่เป็นการเริ่มต้นบทใหม่ที่สวยงามที่สุดเท่าที่เคยดูมาเลยพอทั้งหมดของ EP จบลงลินกับเจนได้เคลียร์ใจกันและได้สร้างคำมั่นสัญญาของชีวิตคู่ที่แท้จริงมันจบได้อิ่มเอมใจจริงๆใช่ไหมมันไม่ใช่แค่แฮปปี้เอนดิ้งแต่เป็นเอนดิ้งที่สอนให้เรารู้จักความหมายของบ้านและพื้นที่ปลอดภัยได้อย่างลึกซึ้งเอาล่ะถึงเวลาที่เราจะมานั่งคุยกันแบบลึกๆแกะทุกความรู้สึกเจาะทุกฉากและวิเคราะห์ปมตัวละครกันแบบละเอียดในช่วง Deep Talk ยูริวิเคราะห์ซีนรักและปมตัวละครของรักสุดท้าย My Safe Zone EP 8 ตอนจบกันแล้ว EP นี้มีอะไรให้เราวิเคราะห์บ้างตอนนี้เราไปเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่าปมของป้ากับการ์ดของลินแด่เจนการกระทำที่ป้าทำไปเพราะรักหลานสุดหัวใจจนถึงขั้นยอมเก็บจดหมายและการ์ดวันเกิดของลินไว้ทั้งหมดเป็นเวลา8 ปีเราต้องเข้าใจก่อนว่าป้าไม่ได้ทำสิ่งนี้เพราะเกลียดลินแต่ทำเพราะป้าเป็นห่วงเจนมากจริงๆในอดีตตอนที่ลินจากไปแบบไม่บอกลาเจนฟูมฟายไม่กินไม่นอนจนชีวิตแทบจะพังลงต่อหน้าป้าที่เห็นหลานรักเจ็บขนาดนั้นก็เลยเกิดความกลัวฝังใจว่าถ้าลินกลับมาแล้วหายไปอีกครั้งเจนจะไม่เหลืออะไรเลยป้าจึงเลือกที่จะเป็นผู้ร้ายในสายตาของลินด้วยการขอร้องไม่ให้ลินติดต่อกลับมาเพราะคิดว่าการตัดขาดอย่างเด็ดขาดคือการปกป้องเจนจากการบาดเจ็บครั้งที่2การตัดสินใจของป้ามันจึงเป็นการกระทำที่มาจากความรักที่ไม่มีเงื่อนไขคือรักที่ยอมสกปรกยอมแบกรับความรู้สึกผิดไว้คนเดียวเพื่อให้หลานสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ถึงแม้จะเป็นการเริ่มต้นที่ไม่มีความสุขก็ตามป้าเชื่อว่าการไม่มีลินดีกว่าการมีลินที่มาพร้อมความไม่แน่นอนแต่สิ่งที่ทำให้ปมนี้มันสวยงามมากๆคือตอนที่ป้ายอมสารภาพความจริงทั้งหมดกับเจนพร้อมกับยื่นกล่องการ์ดเหล่านั้นให้การกระทำนี้มันไม่ใช่แค่การขอโทษนะแต่มันคือการคืนความจริงใจของลินกลับมาให้เจนเป็นการยอมรับว่าความมั่นคงที่แท้จริงมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับระยะทางแต่อยู่ที่ใจของคน2 คนพอเจนได้เปิดอ่านจดหมายและเห็นการ์ดวันเกิดทุกใบที่ลินไม่เคยลืมเจนทำให้เจนเข้าใจเลยว่าที่ผ่านมาความรักของลินมันมั่นคงเสมอมาและคนที่สร้างกำแพงกั้นระหว่างพวกเธอกลับเป็นตัวเจนเองที่ยอมแพ้และตัดช่องทางการสื่อสารไปก่อนดังนั้นปมป้ากับการ์ดนี้มันสอนให้เราเห็นว่าความรักที่แท้จริงมันแข็งแกร่งกว่าความหวังดีที่มาพร้อมความกลัวและที่สำคัญที่สุดการสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญมากถ้าป้าไม่กลัวมากเกินไปและเปิดโอกาสให้ลินอธิบายตั้งแต่แรกเรื่องราวอาจจะไม่ยืดเยื้อมาถึง8 ปีแต่ในทางกลับกันถ้าไม่มีกำแพงนี้เจนก็อาจจะไม่ได้เรียนรู้ที่จะรักและเชื่อมั่นในตัวเองขนาดนี้ก็ได้สุดท้ายแล้วการกอดกันของป้ากับเจนในซีนนั้นคือการให้อภัยอย่างแท้จริงระหว่างป้ากับหลานสาวเป็นการเยียวยาทั้งตัวหลานที่ได้รับความรักที่ถูกเก็บซ่อนคืนมาและเยียวยาป้าที่ได้ปลดปล่อยความรู้สึกผิดที่แบกรับมานานเป็นหนึ่งในซีนดราม่าที่บีบคั้นมากสำหรับ EP นี้จริงๆนิวยอร์ก vs Safe Zone ความสุขที่แท้จริงประเด็นที่2ที่สำคัญและน่าโดนใจคนทำงานหลายๆคนเลยนั่นคือการที่ลินยอมปฏิเสธงานใหญ่ที่นิวยอร์กซึ่งเป็นความสำเร็จที่โลกตะวันตกหรือสังคมส่วนใหญ่มองหาเพื่อเลือกที่จะอยู่กับเจนในเซฟโซนที่เรียบง่ายกว่าเราเห็นมาตลอดทั้งเรื่องว่าลินเป็นคนที่ตามหาความสมบูรณ์แบบในอาชีพการงาน
ลินทุ่มเททุกอย่างให้กับชื่อเสียงและผลงานจนชีวิตมันแห้งแล้งและไม่มีความสุขจริงๆแม้จะตอนที่ได้งานใหญ่ที่ต้องเดินทางไปถ่ายแบบที่ต่างประเทศลินก็ยังรู้สึกเหมือนคนกำลังจะจมน้ำเพราะนั่นคือความสำเร็จที่ว่างเปล่าจุดเปลี่ยนสำคัญใน EP 8 คือการที่ลินได้มานั่งที่มานั่งตัวเดิมในสวนของร้านอาหารเจนแล้วคิดย้อนกลับไปถึงชีวิตที่ไม่มีอะไรดีเลยในอดีตตรงข้ามกับตอนนี้ที่แม้จะตกงานแต่กลับมีความสุขมากเพราะอะไรเพราะลินเลิกไล่ตามสิ่งที่ไม่ใช่ความสุขที่เธอตามหาการค้นพบว่าแรงบันดาลใจและความสดใหม่ในงานของลินมันมาจากรูปถ่ายของเจนไม่ใช่มาจากโลเคชั่นหรูหราที่ไหนเป็นการแสดงให้เห็นว่าคุณค่าในงานไม่ได้อยู่ที่ความยิ่งใหญ่ของสถานที่แต่อยู่ที่ความจริงใจและชีวิตชีวาที่เราใส่ลงไปและเจนคือชีวิตชีวาของลินซีนที่ลินบอกว่าอยู่ที่นี่แล้วมีความสุขเรื่องงานเดี๋ยวก็เข้ามาเองมันสะท้อนมุมมองที่ผู้คนในยุคนี้กำลังถกเถียงกันอย่างหนักในชีวิตจริงเราถูกสอนมาว่าต้องประสบความสำเร็จต้องไต่เต้าต้องมีชื่อเสียงแต่พอไปถึงจุดนั้นจริงๆหลายคนกลับพบว่าตัวเองเหนื่อยล้าและโดดเดี่ยวการตัดสินใจของลินจึงเป็นการเลือกที่จะจัดลำดับความสำคัญใหม่เลือก quality of life เหนือ quantity of success ลินเลือกที่จะลงทุนในความสัมพันธ์ที่เติมเต็มจิตใจเลือกความรักและความรู้สึกปลอดภัยซึ่งเป็นรากฐานสำคัญที่จะทำให้งานอื่นๆมันเติบโตตามมาได้เซฟโซนของลินกับเจนมันไม่ใช่แค่พื้นที่ทางกายภาพที่เป็นบ้านหรือร้านอาหารเท่านั้นนะแต่มันคือพื้นที่ทางอารมณ์ที่ลินสามารถเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ไม่ต้องเสแสร้งไม่ต้องแบกรับความกดดันใดๆเจนคือพื้นที่เดียวที่ทำให้ลินรู้สึกมั่นคงและมีชีวิตชีวาจริงๆการเลือกที่จะอยู่ตรงนี้จึงไม่ใช่การยอมแพ้ต่อความฝันแต่คือการค้นพบความฝันที่แท้จริงของชีวิตคู่ต่างหากเรื่องราวนี้มันสอนเราว่าบางทีเราอาจจะต้องยอมปล่อยมือจากสิ่งที่สังคมบอกว่าดีเพื่อไปคว้าสิ่งที่หัวใจเราบอกว่าใช่และความสุขที่แท้จริงมันอาจจะซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างการตื่นมาเจอหน้าคนที่รักในทุกเช้าการได้นั่งจิบกาแฟในสวนของร้านอาหารหรือแม้แต่การถ่ายรูปเมนูอาหารให้คนรักต่างหากซีนแต่งงานที่แท้จริงความหมายของการอยู่ข้างกันซีนที่ทำให้เราต้องเสียน้ำตาแห่งความสุขและเป็นฉากปิดท้ายความโรแมนติกที่สมบูรณ์แบบที่สุดเลยนั่นคือซีนแต่งงานที่แท้จริงของลินกับเจนจุดเริ่มต้นมันน่ารักมากคือตอนที่เจนบอกว่าไม่อยากจัดงานแต่งเพราะแค่อยากเก็บโมเมนต์ความสุขของครอบครัวไว้ก็พอแล้วความคิดนี้มันสะท้อนว่าสำหรับเจนแล้วพิธีการที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้สำคัญเท่าการมีกันและกันในชีวิตประจำวันเลยแต่ลินที่มาจากโลกที่ต้องการความสมบูรณ์แบบก็แอบอมยิ้มแล้วไปวางแผนจัดเซอร์ไพรส์ที่สื่อถึงความรักของเธอเองงานแต่งงานในสวนของร้านอาหารเจนมันไม่ใช่แค่การจัดพิธีนะแต่มันคือการสร้างนิทรรศการความรักของคนทั้งคู่ลินเลือกที่จะนำทุกอย่างที่ผ่านมาในชีวิตของพวกเขามาเป็นสักขีพยานไม่ว่าจะเป็นพวงกุญแจลูกปัดคู่ที่แลกกันสมัยมัธยมหรือรูปถ่ายตั้งแต่เด็กจนโตที่เรียงรายอยู่สองข้างทางเดินทุกอย่างที่จัดแสดงมันส่งเสียงบอกเจนว่าความรักของเราคือเรื่องจริงและทุกรายละเอียดของมันมีค่าสิ่งที่ทำให้ซีนนี้ทรงพลังมากๆคือมันตอกย้ำว่าความรักไม่จำเป็นต้องมีคำจำกัดความตามขนบการมีป้าและแม่ของทั้งสองฝ่ายมาร่วมเป็นผู้ใหญ่การมีเจ้าหน้าที่ราชการมาจดทะเบียนสมรสอย่างเป็นทางการมันคือการทำให้ความรักของพวกเขากลายเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ตามกฎหมายและตามความรู้สึกโดยที่ไม่ต้องมีชุดราตรีหรูหราหรือแขกเรือเต็มงานคำพูดของลินในซีนจดทะเบียนสมรสมันกินใจมากๆที่บอกว่าจากวันนี้เราจะตื่นมาเจอหน้ากันทุกเช้านอนกอดกันทุกคืนใช้เวลาทุกนาทีอย่างมีความสุขด้วยกันจะเป็นทุกอย่างของกันและกันทุกลมหายใจมันไม่ใช่แค่คำมั่นสัญญาในพิธีนะแต่มันคือการประกาศแผนชีวิตที่เรียบง่ายมั่นคงและเป็นจริงซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละที่มันสำคัญกว่าการจัดงานราคาแพงๆฉากนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงความปรารถนาของคู่รัก GL หรือคู่รักทุกรูปแบบในยุคปัจจุบันที่ต้องการการยอมรับในฐานะคู่ชีวิตอย่างเท่าเทียมและเป็นทางการโดยไม่จำเป็นต้องอยู่ในกรอบที่สังคมกำหนดไว้แค่มีคนที่รักมีครอบครัวที่เข้าใจและมีการยืนยันทางกฎหมายก็เพียงพอแล้วที่จะสร้างเซฟโซนที่มั่นคงให้กับชีวิตคู่มันเป็นซีนที่สอนเราว่าไม่ว่าความรักของเราจะเป็นรูปแบบไหนสิ่งที่ทำให้มันเป็นงานแต่งงานที่แท้จริงคือความซาบซึ้งและคำมั่นสัญญาที่ออกมาจากใจจริงและการมีคนที่เรารักและรักเราอย่างบริสุทธิ์ใจอยู่ร่วมเฟรมก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ภาพถ่ายนั้นมีค่าไปจนชั่วนิรันดร์องค์ประกอบเสริมและสัญลักษณ์
แหวนดอกเดซี่กับแหวนวงใหม่ สัญลักษณ์ที่น่ารักมากๆใน EP 8 กันต่อเลย อย่างแรกคือเรื่องของแหวนดอกเดซี่และการแทนที่ด้วยแหวนวงใหม่ในซีนขอแต่งงานของลินกับเจนแหวนดอกเดซี่ที่ลินเคยให้เจนไว้ตอนต้นเรื่องมันมีความหมายที่สวยงามในตัวเองดอกเดซี่ในเชิงสัญลักษณ์มันมักสื่อถึงความหวังความบริสุทธิ์หรือการเริ่มต้นใหม่ซึ่งมันเหมาะกับช่วงเวลาที่ลินกลับมาหาเจนมากๆมันคือการบอกว่าเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะแต่ในขณะเดียวกันดอกเดซี่ก็เป็นดอกไม้ที่บอบบางและเหี่ยวเฉาง่ายมันจึงเป็นสัญลักษณ์ของความไม่แน่นอนหรือความรักที่ยังอยู่ในช่วงของการเพาะปลูกในซีนที่เจนถอดแหวนวงนี้ออกแล้วยื่นแหวนวงใหม่ให้ลินเจนพูดว่าดอกเดซี่เขียวไปหลายวันแล้วประโยคนี้มันมีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่การเปลี่ยนเครื่องประดับแต่คือการประกาศให้รู้ว่าความรักของพวกเธอก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาของความหวังและความไม่แน่นอนไปแล้วการที่ดอกเดซี่เขียวหมายความว่าความรักของพวกเธอไม่ใช่แค่ความฝันหรือความหวังที่กำลังจะเติบโตอีกต่อไปแต่ได้แปลเปลี่ยนเป็นความจริงที่มั่นคงแล้วและถึงเวลาที่จะต้องมีสัญลักษณ์ที่แข็งแกร่งกว่ามาแทนที่แหวนวงใหม่ที่เจนเตรียมมาให้ลินสื่อถึงความมั่นคงชั่วนิรันดร์และการเป็นเจ้าของกันอย่างแท้จริงการแลกแหวนในซีนนั้นจึงไม่ใช่แค่การขอแต่งงานธรรมดาแต่เป็นการยืนยันความรู้สึกปลอดภัยที่เจนมอบให้ลินและความเชื่อใจที่ลินมีต่อเจนเป็นการบอกว่าความรักของเราสองคนไม่ใช่แค่ความหวังลมๆแล้งๆอีกต่อไปแล้วนะแต่เป็นความรักที่มั่นคงต่อกันจริงๆยิ่งไปกว่านั้นการที่เจนยิ้มเจ้าเล่ห์ยั่วยวนตอนที่บอกว่ากลัวลินจะลืมว่าเป็นของเจนมันเป็นการเล่นกับปมของเจนที่เคยกลัวการสูญเสียซ้ำสองระหว่างอดีตที่เต็มไปด้วยความหวังและความเปราะบางเจนกำลังใช้แหวนวงนี้เป็นเครื่องมือตอกย้ำว่าต่อให้ลินจะทิ้งงานใหญ่ที่นิวยอร์กไปแต่สิ่งที่เธอได้กลับมาคือความมั่นคงในความสัมพันธ์นี้ที่ไม่ว่าลินจะอยู่ที่ไหนในโลกใบนี้เธอก็เป็นของเจนเสมอดังนั้นแหวนดอกเดซี่จึงเป็นสัญลักษณ์ที่ทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างอดีตที่เต็มไปด้วยความหวังและความเปราะบางกับปัจจุบันที่มั่นคงและถาวรเป็นอีกหนึ่งซีนที่ผู้สร้างใช้สัญลักษณ์ได้อย่างฉลาดและกินใจมากๆเลยจี้ผีเสื้อกับการเกิดใหม่สัญลักษณ์ที่น่ารักและมีความหมายมากอีกอย่างใน EP 8 นั่นคือจี้ทรงผีเสื้อที่ลินมอบให้เจนในวันเกิดของทั้งคู่ซึ่งเป็นวันเดียวกับที่พวกเธอมีข่าวดีเรื่องการขยายครอบครัวด้วยทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วว่าผีเสื้อเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงการก้าวผ่านและการเริ่มต้นชีวิตใหม่หรือที่เรียกว่า metamorphosis การเปลี่ยนแปลงรูปร่างจากหนอนดักแด้จนกลายเป็นผีเสื้อที่สวยงามมันสื่อถึงการเดินทางที่ยากลำบากก่อนจะถึงความสมบูรณ์แบบการที่จี้ผีเสื้อนี้ถูกมอบให้ในห้วงเวลาสำคัญถึง2ต่อมันยิ่งทำให้สัญลักษณ์นี้ทรงพลังมากๆคือถูกมอบให้ในวันที่พวกเธอกำลังมีชีวิตคู่ใหม่พ้นจากความเจ็บปวดในอดีตที่ทั้งคู่ต้องทนทุกข์ทรมานจากความเข้าใจผิดและระยะทางนั่นคือการที่พวกเธอทั้งสองได้เกิดใหม่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องวิ่งหนีไม่ต้องซ่อนเร้นและไม่ต้องกลัวการสูญเสียอีกแล้วลินได้เปลี่ยนจากช่างภาพที่ตามหาความสำเร็จที่ว่างเปล่ามาเป็นช่างภาพที่เติมเต็มด้วยความรักและเจนก็ได้เปลี่ยนจากคนที่โดดเดี่ยวมาเป็นคนที่มั่นคงคือผีเสื้อยังเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงการขยายเซฟโซนอย่างชัดเจนที่สุดเพราะมันถูกมอบให้ในวันที่เจนกำลังจะประกาศข่าวดีเรื่องเบบีการมีลูกคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของคนคู่หนึ่งเป็นการก้าวเข้าสู่บทบาทใหม่ของความเป็นแม่และการขยายอาณาจักรความรักให้ครอบคลุมชีวิตน้อยๆที่กำลังจะเกิดมาจี้ผีเสื้อจึงเป็นเหมือนเครื่องรางนำโชคและเป็นคำอวยพรให้การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นไปอย่างสวยงามและสมบูรณ์แบบนอกจากนี้การที่ลินเลือกจี้รูปผีเสื้อยังสะท้อนถึงการมองเห็นความงามและความละเอียดอ่อนในตัวเจนอีกด้วยเพราะผีเสื้อแม้จะบอบบางแต่ก็สวยงามและมีความยืดหยุ่นการมองเห็นเจนเป็นผีเสื้ออาจหมายถึงการที่ลินเห็นว่าเจนเป็นคนสำคัญที่นำพาความเปลี่ยนแปลงและความสดใสมาสู่ชีวิตที่มืดมัวของลินดังนั้นจี้ผีเสื้อนี้จึงไม่ใช่แค่ของขวัญวันเกิดแต่มันคือของขวัญแห่งการเปลี่ยนแปลงและเป็นสัญลักษณ์ยืนยันว่าความรักของลินกับเจนมันแข็งแกร่งและสวยงามพอที่จะโบยบินสู่โลกใบใหม่ที่ใหญ่ขึ้นและมีความสุขยิ่งกว่าเดิม
ภาพถ่าย สักขีพยานของความรัก สัญลักษณ์สุดท้ายที่เราจะมาวิเคราะห์กัน ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่อยู่คู่กับลินตลอดทั้งเรื่อง นั่นก็คือ ภาพถ่าย และใน EP 8 ภาพถ่ายเหล่านี้ได้ถูกยกระดับจากงานศิลปะ ให้กลายเป็นสักขีพยานของความรักอย่างแท้จริง ตลอดมาลินเป็นช่างภาพที่มุ่งมั่นกับการสร้างภาพที่สมบูรณ์แบบตามขนบของโลกตะวันตก แต่พอพลาดหวังจากงานใหญ่ลินกลับค้นพบว่าภาพถ่ายที่ทรงพลังที่สุดและนำพาโอกาสใหม่ๆมาสู่ชีวิตคือภาพถ่ายที่เธอถ่ายเจนอย่างเป็นธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นภาพเก็บไข่ในฟาร์มหรือภาพทำงานในครัวภาพเหล่านี้มันไม่ใช่แค่รูปถ่ายนะแต่มันคือการบันทึกชีวิตชีวาและความสุขที่แท้จริงที่ลินเคยมองข้ามไปในซีนงานแต่งที่ลินตั้งใจจัดเซอร์ไพรส์ให้เจนลินไม่ได้ใช้ของประดับหรูหราแต่เลือกที่จะใช้รูปถ่ายมาประดับทางเดินทั้งหมดการกระทำนี้มันมีความหมายลึกซึ้งมากๆเป็นการประกาศว่าความรักของพวกเธอนั้นเป็นของจริงที่จับต้องได้ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันหรือเรื่องราวที่ถูกปรุงแต่งการเรียงรายภาพถ่ายตั้งแต่สมัยมัธยมจนถึงปัจจุบันมันเหมือนการเปิดไทม์ไลน์ชีวิตคู่ให้ทุกคนได้เห็นและรับรู้ถึงการเดินทางที่ยาวนานของพวกเธอลินต้องการให้ความทรงจำของพวกเธอทั้งหมดเป็นพยานให้กับคำมั่นสัญญาในวันนี้ลินไม่ต้องการพยานที่เป็นคนภายนอกที่อาจจะจากไปแต่ต้องการให้ภาพถ่ายเหล่านี้ซึ่งเป็นผลผลิตจากความรักความเจ็บปวดและการเติบโตเป็นเครื่องยืนยันว่าทุกก้าวที่ผ่านมามันมีความหมายและนำพาพวกเธอมาถึงจุดนี้และภาพถ่ายคือสัญลักษณ์ของตัวตนของลินใช้สิ่งที่เธอรักและเชี่ยวชาญที่สุดมาสร้างสรรค์งานแต่งงานให้เจนซึ่งคือการบอกว่าฉันรักเธอมากพอที่จะนำเอาตัวตนและหัวใจทั้งหมดของฉันมามอบให้ในรูปแบบนี้และเจนก็ซาบซึ้งกับมันมากๆเพราะเธอเข้าใจความหมายเบื้องหลังภาพถ่ายเหล่านั้นคำพูดของลินในซีนนั้นที่บอกว่าเขาบอกว่าเวลาเปลี่ยนคนจะเปลี่ยนไปแต่โชคดีที่เจนไม่เคยเปลี่ยนยังรักยังรอจนวันที่เราได้กลับมาเจอกันมันถูกผนึกไว้ด้วยภาพถ่ายเหล่านี้ที่ยืนยันความจริงภาพถ่ายจึงเป็นเหมือนเครื่องบันทึกความมั่นคงที่ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนภาพความรักของเจนก็ยังคงสดใสและมีชีวิตชีวาเหมือนเดิมเสมอสำหรับลินดังนั้นภาพถ่ายในเรื่องรักสุดท้าย My Safe Zone จึงไม่ใช่แค่องค์ประกอบฉากแต่คือหัวใจสำคัญที่ย้ำว่าความรักที่แท้จริงมันคือการเห็นคุณค่าของรายละเอียดในชีวิตประจำวันและการบันทึกช่วงเวลาแห่งความสุขไว้เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นสักขีพยานให้กับชีวิตคู่นั่นเองโอเคทุกคนหลังจากที่เราได้วิเคราะห์เจาะลึกทุกปมทุกซีนและทุกสัญลักษณ์ของ EP 8 รักสุดท้าย My Safe Zone ไปแล้วเราก็เห็นแล้วเนาะว่าซีรีส์เรื่องนี้มันมอบอะไรที่มากกว่าความบันเทิงจริงๆแต่แน่นอนความรู้สึกทั้งหมดนี้ไม่ได้มีแค่เราคนเดียวที่สัมผัสได้แฟนๆทั่วโลกที่อินกับเรื่องนี้ก็มีปฏิกิริยาที่รุนแรงและประทับใจมากๆเช่นกันซึ่งเป็นตอนจบที่กินใจขนาดนี้คราวนี้เราจะมาดูกันว่าคอมเมนต์จากแฟนๆทั่วโลกที่ได้ชมฉากจบสุดซึ้งนี้เขารู้สึกยังไงกันบ้างฉากไหนที่โดนใจที่สุดใครน้ำตาแตกไปกับซีนไหนและพวกเขาคิดว่าคู่รักคู่นี้เป็นเซฟโซนที่สมบูรณ์แบบอย่างที่เราวิเคราะห์กันไหมเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าแฟนๆทั่วโลกเขาแสดงความคิดเห็นและรู้สึกอินกับฉากไหนใน EP 8 ที่เป็นตอนจบของเรื่องนี้กันบ้างไปส่องคอมเมนต์จากแฟนๆที่เด็ดๆโดนๆทั่วโลกกันแล้วพร้อมแล้วไปดูกระแสกันเลยขอบคุณช่อง 3 ผู้กำกับและทีมงานทุกคนรวมทั้งนักแสดงโดยเฉพาะพี่ฝรั่งกับน้องหมวยที่ถ่ายทอดซีรีส์รักสุดท้ายออกมาได้อย่างอบอุ่นละมุนหัวใจที่สุดยกให้เป็นซีรีส์แซฟฟิกที่1ในใจของปีนี้และตั้งแต่ที่เคยดูมาทุกเรื่องเลยค่ะตอนนี้รู้แล้วว่าลีน่าหมิวคือคู่รักคู่แซฟฟิกที่ชอบที่สุดอันดับ1ของใจค่ะน้องลีน่าน้องหมิวคือรอยยิ้มของเราเลยเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนต้องเติมลีน่าหมิวขอบคุณคุณดิวที่ชักนำน้องหมิวมาคู่น้องลีน่าทำให้เกิดเคมีคู่ GL ที่คู่ไหนก็ทำไม่ได้เป็น EP ตอนจบที่ยิ้มตามตลอดจนจบจริงๆอย่างที่ลีน่าบอกเลยขอบคุณนะที่แสดงสื่อตัวละครออกมาได้อย่างดีเยี่ยมทั้งคู่เลยอบอุ่นจริงๆด้วยขอให้เรื่องต่อไปของพี่ฝรั่งกับหนูหมวยได้บทดีๆอีกนะรอนะครับว้าวฉันพูดอะไรไม่ออกจริงๆซีรีส์เรื่องนี้ดีที่สุดเลยตั้งแต่ความสวยของนักแสดงเนื้อเรื่องและการแสดงของคุณทุกอย่างยอดเยี่ยมมาก
ไม่ว่าจะทะเลาะกันกี่ครั้งแต่พวกเธอก็แก้ไขสถานการณ์ด้วยความอ่อนโยนและใจดีเสมอพวกเธอเป็นตัวอย่างที่สวยงามของความรักซีรีส์เรื่องนี้เป็นโซนปลอดภัยของฉันในคืนวันศุกร์แล้วตอนนี้ฉันจะทำยังไงดีเนี่ยฉันคิดว่านี่เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่ฉันชอบตอนจบจริงๆพูดตามตรงฉันชอบตั้งแต่ตอนแรกเลยฉันรอมานานมากเพื่อที่จะได้เห็นพวกเธอลีน่าหมิวและพวกเธอจะทำให้ฉันหลงรักพวกเธอมากขึ้นอีกพวกเธอสวยงามอย่างเหลือเชื่อการแสดงของพวกเธอเยี่ยมยอดมากเวทมนต์ของพวกเธอทำให้ฉันหลงไหลและฉันรู้สึกถึงทุกอารมณ์โดยตรงทั้งจูบฉากรักว้าวมันสุดยอดมากฉันรักซีรีส์เรื่องนี้ตั้งแต่ต้นจนจบฉันหวังและปรารถนาอย่างจริงใจว่าพวกเธอจะกลับมาในเร็วๆนี้พร้อมกับโปรเจกต์ใหม่ส่งความรักทั้งหมดของคุณไปให้คุณทั้งสองจากที่ไหนสักแห่งในอาร์เจนตินาต่อไปนี้คืนวันศุกร์ก็คือคืนวันศุกร์ธรรมดาไม่ใช่วันศุกร์แห่งชาติของเราอีกแล้วขอบคุณดราม่าท็อกซิกในวันโปรโมทเพียงเธอตอนจบที่มีต่อลีน่าหมิวทำให้เราเปลี่ยนมาติดตามคู่นี้ทำให้ได้ค้นพบความน่ารักของลีน่าหมิวทำให้ได้รู้ว่าคู่นี้แหละที่ตรงกับจริตของเราจริงๆวันแรกที่มาติดตามก็ทำให้เหยินแล้วเป็นคู่แซฟฟิกที่สวยมากเรียวมากเรียวทั้งในซีรีส์และในชีวิตจริงรักพี่ฝรั่งรักน้องหมวยที่สุดรอซัพพอร์ตน้องๆและรอซีรีส์เรื่องที่2ด้วยค่ะแต่เสียดายที่กดบัตร FM ลีน่าหมิวไม่ได้บัตรโซลเอาท์ไวมากเลยต้องรอซื้อสตรีมมิ่งดีใจที่มีคนค้นพบลีน่าหมิวมากขึ้นทุกๆวันดังนั้นทุกคนที่เกลียดลินกรุณามารวมตัวกันและขอโทษลินเดี๋ยวนี้เลยที่จริงแล้วลินไม่ได้โกรธที่ป้าไม่ให้ติดต่อเจนเพราะเธออาจไม่อยากบ่นเรื่องป้าให้เจนฟังเธอเข้าใจว่าทำไมป้าถึงพูดแบบนั้นเธอรู้ว่าเป็นความผิดของเธอที่ไม่บอกและจากไปดังนั้นเธอจึงไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เพื่อพิสูจน์อะไรและเลือกที่จะขอโทษเจนเมื่อเธอเข้าใจว่าเจนโกรธและเสียใจมากแค่ไหนคุณจะหาคนที่มีวุฒิภาวะแบบลินได้จากที่ไหนอีกเธอเข้าใจความเป็นจริงใส่ใจในการพัฒนาตนเองใส่ใจอารมณ์มีศักดิ์ศรีและยอมรับความผิดพลาดของตัวเองอุทิศตนและรักคนรอบข้างและอยากดูแลครอบครัวและเจนแน่นอนว่าไม่มีคำพูดใดเพียงพอที่จะพูดถึงเธอคือที่พึ่งพิงและความรักที่เราทุกคนใฝ่ฝันถึงในขณะที่เจนยังคงเลือกลินต่อไปเนื้อเรื่องเรียบง่ายแต่พวกเธอถ่ายทอดออกมาได้ดีโดยเฉพาะตัวละครหลักทั้งสองที่รักกันมากฉันอดที่จะยิ้มตามไม่ได้เลยขอบคุณมากที่มอบซีรีส์ที่สวยงามนี้ให้เราขอบคุณที่ทำให้เราได้เห็นว่าความรักนั้นงดงามแม้จะมีอุปสรรคสุดท้ายแล้วความรักก็ชนะรักลีน่าหมิวได้โปรดสร้างซีรีส์เรื่องที่2ให้พวกเธอในปี 2026 ด้วยนะซีรีส์ที่ท้าทายกว่านี้หน่อยอย่าให้เรารอนานเกินไปเราอยากเห็นพวกเธอในปี 2026 ฉันคิดถึงพวกเธอมากเลยอลินและเจนซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นมวลความสุขของเราจริงๆตั้งแต่ EP แรกจนถึงสุดท้ายไม่ได้ให้เห็นแค่การเติบโตอย่างเดียวแต่เซฟใจเราโรแมนติกคลั่งรักที่สุดหวานตั้งแต่หยดแรกโคตรโรแมนติกเป็นซีรีส์อีกเรื่องนึงที่น่าจดจำมันละมุนทุกอย่างหอมหวานที่สุดเราจะแอบคิดถึงเธอตลอดไปเซฟโซนเซฟใจเรายกให้ซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ชอบที่สุดของปีนี้เลยค่ะซีรีส์เรื่องที่ชอบที่สุดผู้กำกับซีรีส์แซฟฟิกที่ชอบที่สุดของปีพี่ฝรั่งกับน้องหมวยคือนักแสดงที่ชอบที่สุดสวยที่สุดโรแมนติกคลั่งรักที่สุดขอบคุณช่อง3ขอบคุณคุณดิวสำหรับซีรีส์ที่อบอุ่นที่สุดแห่งปีด้วยค่ะปลตั้งตารอซีรีส์เรื่องที่2ของพี่ฝรั่งกับน้องหมวยค่ะมาไวๆนะคะชอบทุกๆอย่างในซีรีส์เรื่องนี้ละมุนสวยอบอุ่นกลมกล่อมแบบธรรมชาติสัมผัสได้ปรบมือให้กับทีมงานทุกๆคนผู้กำกับภาพเพลงประกอบที่สำคัญน้องลีน่าและน้องหมิวสวยมากน่ารักมากเล่นได้เป็นธรรมชาติมากเลิฟซีนสวยมากที่สุดในบรรดา GL ขอบคุณมากดูเรื่องนี้แล้วมีความสุขมากจริงๆค่ะภาพฉากและองค์ประกอบศิลป์ทุกอย่างนักแสดงทำให้การแสดงดูละมุนไปหมดภาพแสงสวยมากการลำดับเหตุการณ์ดูเนียนมากๆชื่นชมทีมงานนี้เลยแต่สุดท้ายพี่ฝรั่งกับน้องหมวยแสดงได้น่ารักสุดๆขอแสดงความยินดีกับช่อง3ด้วยค่ะเรื่องราวโรแมนติกมากๆฉันได้สัมผัสพลังแห่งความรักที่สวยงามอีกครั้งผ่านตัวละครขอแสดงความยินดีกับทีมงานด้วยค่ะขอแสดงความยินดีกับลีน่าและหมิวด้วยนะคะคุณทั้งสองมีเคมีที่ยอดเยี่ยมทั้งในและนอกจอคุณทำให้มันดูสมจริงมากๆขอให้ประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไปจากเวเนซุเอลาพื้นที่ปลอดภัยของฉันมันจะเป็นซีรีส์เรื่องโปรดของฉันเลยยอดเยี่ยมมากๆ
ซีรีส์นี้สวยงามมาก คุณแม่ GL 2 คนแรกนี้ ตรงไปตรงมา ไม่พูดอ้อมค้อม พวกเธอแสดงความรู้สึกของกันและกันออกมาได้อย่างเรียบง่าย และความมุ่งมั่นของพวกเธอ สมบูรณ์แบบ รายละเอียดตอนจบที่พวกเธอมีวันเกิดเดียวกันนั้นสุดยอดมาก แสดงให้เห็นเรื่องราวของพวกเธอได้อย่างชัดเจน GL ชุดนี้ให้ความรู้สึกดีมาก ขอให้พวกเธอประสบความสำเร็จและมีผลงานออกมาอีกมากมายในอนาคต พวกเธอไร้ที่ติจริงๆ ลีน่า หมิว ซีรีส์นี้สวยงามมาก หัวใจฉันอบอุ่นเหลือเกิน เรื่องราว ความซื่อสัตย์ในความรัก การสร้างครอบครัวและลูกสาวตัวน้อย ทุกอย่างยอดเยี่ยมมาก ฉันบอกได้เลยว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นหนึ่งในซีรีส์ที่สวยงามที่สุดเท่าที่ฉันเคยดูมา ฉันรักมันมาก ขอแสดงความยินดีกับนักแสดงและทีมงานทุกคน ฉันหวังว่าลีน่าและหมิวจะสร้างซีรีส์ออกมาให้เราได้ดูกันอีก จุ๊บจุ๊บที่รัก นี่ก็เหมือนกับประเทศไทยกำลังบอกประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ว่า จงทำตามเราและทำให้การแต่งงานของคู่รักเพศเดียวกันถูกกฎหมาย ดูสิว่าความรักระหว่างคู่รักเพศเดียวกันนั้นสวยงามแค่ไหน นี่คือช่วงเวลาที่ฉันรอคอยมานานแสนนาน ในที่สุดลินกับเจนจะได้ใช้ชีวิตรักอย่างเต็มที่และมีความสุข พร้อมกับคุณแม่ของทั้งสองฝ่ายที่แทบไม่เชื่อเลยว่า ตอนนี้พวกเธอกลายเป็นเหมือนญาติกันแล้วฮ่าฮ่าฮ่าสำหรับฉันแล้วคู่รักที่แท้จริงคือคู่รักที่น่ารักธรรมชาติและสนุกสนานพวกเธอไม่เสแสร้งไม่ปฏิเสธกันและโอบกอดกันอย่างธรรมชาติสิ่งที่สวยงามที่สุดคือการที่พวกเธอสบตากันด้วยความอ่อนโยนที่น่าหลงไหลพวกเธอยอดเยี่ยมมากพวกเธอไม่น่าเบื่อเหมือนคู่รักอื่นๆที่ค่อนข้างน่าเบื่อกับการโต้ตอบไปมาตลอดเวลาอย่างน้อยสำหรับฉันซีรีส์และนักแสดงน่ารักมากขอให้ประสบความสำเร็จและมีความสุขต่อไปปลรอชมผลงานต่อไปของลีน่าและหมิวอย่าลืมชาร์จพลังและสนุกกับชีวิตนะฉันรักงานของฉันฉันรักงานของฉันฉันรักงานของฉันขอตินิดหน่อยนะคะทีมงานและผู้กำกับควรทราบว่าควรใช้รูปภาพใดบ้างเพื่อให้ดูสมจริงมากขึ้นฉากที่พวกเธอเดินเข้าไปในเส้นทางแห่งความทรงจำก่อนแต่งงานควรจะมีรูปภาพในวัยเด็กและสมัยเรียนมัธยมปลายรวมทั้งรูปที่ลินถ่ายและอาจเพิ่มรูปเซลฟี่หรือรูปที่พวกเธอถ่ายเองหลังจากคบกันไปแล้วด้วยทำไมต้องใช้รูปที่ไม่เคยถ่ายจริงและเป็นแค่ฉากในละครด้วยล่ะคะฉันคิดว่าพวกเขาผู้สร้างควรคำนึงถึงว่านี่เป็นวันพิเศษสำหรับลินและเจนเป็นความทรงจำที่มีความสุขที่จะนำไปสู่อนาคตของพวกเธอไม่ใช่แค่แสดงให้ผู้ชมเห็นตอนจบของละครผู้ชมรู้ตอนจบอยู่แล้วและรอคอยอยู่แต่ซีรีส์เรื่องนี้อยู่ในใจฉันเสมอค่ะเพราะฉันรักลินและเจนตัวละครของเธอเขียนได้ดีมากมีความลึกซึ้งและซับซ้อนยิ่งเราคิดว่าเธอกำลังจะแยกจากกันเธอก็ยิ่งใกล้ชิดกันมากขึ้นและยิ่งค้นพบด้านที่ไม่ต้องการปล่อยมือจากกันมากขึ้นและขอชมเชยเป็นพิเศษฉันรักลีน่าและหมิวเกร็ดความรู้เรื่องจดทะเบียนสมรสนอกสถานที่ไหนๆเราก็พูดถึงซีนจดทะเบียนสมรสสุดโรแมนติกของลินกับเจนที่จัดขึ้นอย่างเป็นส่วนตัวในสวนร้านอาหารแล้วเนอะเราขอเสริมเกร็ดความรู้เล็กๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ทุกคนฟังหน่อยดีกว่าทุกคนอาจจะสงสัยว่าการจดทะเบียนสมรสแบบที่มีเจ้าหน้าที่มาที่ร้านอาหารหรือมาที่บ้านแบบในซีรีส์เนี่ยมันทำได้จริงหรอคำตอบคือทำได้จริงในประเทศไทยเนี่ยเรามีบริการที่เรียกว่าการจดทะเบียนสมรสนอกสถานที่หรือการขอให้เจ้าพนักงานทะเบียนสมรสมาดำเนินการให้ถึงที่เลยซึ่งคู่รักสามารถยื่นคำร้องเพื่อขอให้เจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตหรือที่ว่าการอำเภอที่เราอาศัยอยู่มาดำเนินการจดทะเบียนให้เราได้ตามสถานที่ที่เราต้องการไม่ว่าจะเป็นบ้านสวนร้านอาหารโรงแรมหรือแม้แต่บนยอดเขาทำไมต้องจดทะเบียนนอกสถานที่แน่นอนว่าเหตุผลหลักๆก็คือเรื่องของความโรแมนติกและความต้องการความเป็นส่วนตัวเหมือนที่ลินจัดงานให้เจนเลยคือพวกเขาไม่ต้องจัดงานใหญ่โตไม่ต้องเข้าคิวที่สำนักงานเขตแต่สามารถเลือกฉากหลังที่สวยงามมีความหมายต่อความรักของพวกเขาได้เลยซึ่งในกรณีของลินกับเจนการจดทะเบียนในสวนของร้านอาหารเจนก็ยิ่งทำให้เซฟโซนของพวกเขามีความหมายทางกฎหมายและทางอารมณ์ที่สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นไปอีกการขอจดทะเบียนนอกสถานที่เป็นบริการที่ต้องมีการขออนุญาตล่วงหน้าและอาจจะมีค่าใช้จ่ายพิเศษเพิ่มเติมเล็กน้อยเพื่อเป็นค่าธรรมเนียมและค่าเดินทางให้กับเจ้าพนักงานคู่รักจะต้องระบุสถานที่วันที่และเวลาที่ต้องการให้ชัดเจนแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะทำการตรวจสอบความเหมาะสมและดำเนินการตามขั้นตอนราชการเพราะฉะนั้นซีนที่ลินกับเจนจดทะเบียนสมรสพร้อมกับมีป้าและแม่เป็นสักขีพยานแบบเป็นส่วนตัวที่ร้านอาหารเนี่ย
มันไม่ใช่แค่ฉากที่เขียนขึ้นมาในละครเท่านั้นนะ แต่เป็นสิ่งที่คู่รักในชีวิตจริงก็สามารถทำได้ เพื่อทำให้วันสำคัญที่สุดในชีวิตมีความหมายและโรแมนติกในแบบของตัวเอง การขยายเซฟโซนและความสมบูรณ์แบบของครอบครัวซีนจบที่เรียกได้ว่าเติมเต็มความสมบูรณ์ให้กับเรื่องราวทั้งหมดได้อย่างลงตัวนั่นคือเรื่องราวการขยายเซฟโซนของลินกับเจนด้วยการมีลูกสาวคือน้องจินเรื่องมันพีคตรงเซอร์ไพรส์ในวันเกิดนี่แหละหลังแต่งงานลินยังคงแกล้งเจนตามประสาคนคลั่งรักแต่เจนก็เอาคืนด้วยการบอกว่าเราคงต้องขยายเซฟโซนของเราแล้วแหละพร้อมกับชูซองสีน้ำตาลที่ยืนยันว่าครอบครัวกำลังจะมีสมาชิกใหม่การประกาศข่าวดีนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องการมีลูกนะแต่มันคือการประกาศชัยชนะของความรักที่มั่นคงการที่คู่รัก GL คู่นี้สามารถสร้างครอบครัวที่สมบูรณ์ได้ตามความปรารถนามันส่งสารที่ทรงพลังมากให้กับสังคมว่าครอบครัวนิยามได้หลากหลายและความรักที่แท้จริงสามารถสร้างเซฟโซนที่ยิ่งใหญ่และอบอุ่นให้กับชีวิตใหม่ได้ซีนที่ตัดภาพไปในหลายปีต่อมาที่มีน้องจินเข้ามาอยู่ในเฟรมมันแสดงให้เห็นถึงความสุขที่เรียบง่ายแต่เป็นจริงของพวกเขาทุกคนป้ากับแม่ที่เคยเป็นกังวลเรื่องต่างๆก็กลับมาวุ่นวายและมีความสุขกับการเลี้ยงหลานอย่างเต็มที่ทำให้เซฟโซนของลินกับเจนมันแผ่ขยายออกไปครอบคลุมคนในครอบครัวทั้งหมดคำพูดที่เจนพูดกับน้องจินเกี่ยวกับชุดเจ้าสาวที่บอกว่าถ้าวันหนึ่งจินโตขึ้นแล้วเจอคนที่รู้สึกว่าเขาเป็นทุกอย่างมามีจะยกชุดให้มันคือการส่งต่อมรดกทางความรักที่มั่นคงและไม่เปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาเจนสอนให้ลูกเห็นว่าความรักที่สมบูรณ์แบบคือการได้เจอคนที่พร้อมจะเป็นทุกอย่างของเราและซีนสุดท้ายที่ลินกับเจนได้มีเวลาอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2มองดูลูกสาววิ่งเล่นลินบอกว่าความสุขมันง่ายแค่นี้เองเนาะและเจนสารภาพว่าการรอคอยมันคุ้มค่ามันคือบทสรุปที่ลงตัวที่สุดการเดินทางที่ยาวนานเต็มไปด้วยอุปสรรคความกลัวและน้ำตามันจบลงด้วยการพบว่าความสุขที่ตามหามันอยู่ตรงหน้าอยู่ในอ้อมกอดของคนที่รักและอยู่ในบ้านที่เต็มไปด้วยความรักและความปลอดภัยลินไม่ต้องวิ่งตามหาความสำเร็จที่นิวยอร์กอีกต่อไปเพราะตอนนี้เธอมีทุกอย่างอยู่ตรงนี้แล้วเจนคือเซฟโซนลินคือเซฟโซนลูกสาวคือพยานรักเซฟโซนของพวกเขาจึงไม่ใช่แค่พื้นที่ปลอดภัยของคน2 คนแต่คืออาณาจักรแห่งความรักที่พร้อมจะเติบโตและมอบความสุขให้กับทุกคนในครอบครัวอย่างแท้จริงเป็นการจบที่สมบูรณ์แบบและอิ่มเอมใจมากๆการขยายเซฟโซนของคู่รัก GL ด้วยเทคโนโลยีการขยายเซฟโซนด้วยการมีน้องจินที่เราคุยกันไปเมื่อกี้มันเป็นเรื่องที่แฟนๆคู่รัก GL ให้ความสนใจมากๆเลยเพราะหลายคนอยากรู้ว่าคู่รักหญิงรักหญิงจะสามารถมีลูกที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของตัวเองโดยที่ไม่ใช่การรับมาเลี้ยงได้อย่างไรเราขอเสริมเกร็ดความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเจริญพันธุ์เข้าไปหน่อยนะ Fact คือคู่รักหญิงรักหญิงสามารถมีลูกที่สืบสายเลือดทางชีวภาพจากแม่คนใดคนหนึ่งหรือทั้ง2 คนได้ในแง่ของพันธุกรรมและการอุ้มบุญผ่านเทคนิคที่เรียกว่า reciprocal IVF หรือที่เรียกกันง่ายๆว่าการทำเด็กหลอดแก้วแบบสลับบทบาทกระบวนการทำงานอย่างไรเทคนิคนี้จะทำให้ลูกที่เกิดมามีความผูกพันทางชีวภาพกับแม่ทั้ง2 คนโดยมีการแบ่งบทบาทที่ชัดเจนคือแม่พันธุกรรมGenetic Mother คือแม่คนแรกที่ให้ไข่ของตัวเองออกมาแม่อุ้มบุญหรือแม่ตั้งครรภ์ Gestational Mother ก็คือแม่คนที่2ที่จะรับตัวอ่อนที่ปฏิสนธิแล้วไปฝังตัวในมดลูกเพื่อตั้งครรภ์และคลอดลูกพอได้ไข่จากแม่คนแรกแล้วก็จะนำไข่ไปผสมกับสเปิร์มของผู้บริจาค Sperm Donor ซึ่งจะต้องคัดเลือกอย่างละเอียดในห้องปฏิบัติการจนเกิดเป็นตัวอ่อนหลังจากนั้นตัวอ่อนก็จะถูกนำไปฝังในมดลูกของแม่คนที่2ซึ่งเป็นแม่ที่จะรับหน้าที่ตั้งครรภ์และคลอดลูกความผูกพันทางชีวภาพผลลัพธ์คือเด็กคนนี้จะมีพันธุกรรม DNA มาจากแม่คนที่1ที่เป็นเจ้าของไข่และยังผูกพันทางชีวภาพกับแม่คนที่2ที่อุ้มบุญมานานถึง9 เดือนเพราะได้รับสารอาหารและประสบการณ์จากการตั้งครรภ์โดยตรงดังนั้นในทางชีววิทยาแล้วลูกคนนี้จึงเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของคู่รักทั้ง2 คนจริงๆเพียงแต่มาจากบทบาทที่แตกต่างกันเรื่องกฎหมายและความจำเป็นในการไปต่างประเทศปัจจุบันกฎหมายไทยยังไม่รองรับการใช้เทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์สำหรับคู่รักเพศเดียวกันอย่างเป็นทางการโดยเฉพาะในขั้นตอนของการระบุชื่อพ่อแม่ตามกฎหมายทำให้คู่รัก GL หลายคู่ที่ต้องการใช้วิธี reciprocal IVF หรือ IUI IVF ที่ชัดเจนมักจะต้องเดินทางไปทำกระบวนการทางการแพทย์หลักๆในประเทศที่กฎหมายรองรับเช่นสหรัฐอเมริกาแคนาดาหรือบางประเทศในยุโรป
พื่อให้แน่ใจในสถานะทางกฎหมายของลูกและสิทธิการเป็นมารดาที่ชอบด้วยกฎหมายของทั้งสองฝ่าย สถานะทางกฎหมายหลัง reciprocal IVF ในต่างประเทศ Post International IVF Parental Legal Status เป็นประเด็นซับซ้อนที่คู่รัก GL ต้องดำเนินการเพื่อความชัดเจนทางกฎหมายบุตรในไทย หลังทำหัตถการ reciprocal IVF และให้กำเนิดบุตรในต่างประเทศที่ถูกกฎหมาย ขั้นตอนสำคัญมีดังนี้ จดทะเบียนเกิดและสัญชาติ the birth certificate ต้องมั่นใจว่าใบเกิดของบุตรระบุชื่อมารดาทั้งสองคน genetic และ gestational mother ครบถ้วนตามกฎหมายประเทศที่เกิดและดำเนินการขอสัญชาติให้บุตรก่อนกลับไทย ยอมรับสถานะบุตรในไทย เนื่องจากกฎหมายไทยยังไม่รับรองการสมรสเพศเดียวกันอย่างสมบูรณ์ มารดาที่ไม่ใช่ผู้ตั้งครรภ์ genetic mother อาจต้องยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอคำสั่งศาลให้รับรองสถานะมารดาและระบุชื่อทั้งสองในเอกสารราชการไทย ทางเลือกบุตรบุญธรรม alternative option หากการรับรองบุตรตามข้อ 2 ซับซ้อน บางคู่เลือกให้แม่คนใดคนหนึ่งรับบุตรอีกคนเป็นบุตรบุญธรรม ซึ่งเป็นช่องทางที่กฎหมายไทยมีระเบียบรองรับชัดเจนกว่า สรุป คู่รักต้องเตรียมเอกสารการเกิดให้พร้อม และปรึกษาทนายความผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายครอบครัว เพื่อดำเนินการขอสถานะที่มั่นคงให้บุตรในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นการขอคำสั่งศาลหรือการรับบุตรบุญธรรม ตั้งครรภ์ต่างประเทศ การคลอดในไทย การตั้งครรภ์ด้วยเทคโนโลยี เช่น reciprocal IVF ในต่างประเทศ และเดินทางกลับมาคลอดในประเทศไทยไม่ผิดกฎหมาย เนื่องจากกฎหมายไทยควบคุมแค่การทำหัตถการในประเทศ และบุตรที่เกิดในไทยย่อมได้สัญชาติไทย ปัญหาหลักคือขั้นตอนการจดทะเบียนเกิด สูติบัตร กฎหมายไทยยังไม่รับรองการสมรสเพศเดียวกันแบบสมบูรณ์ ทำให้สูติบัตรจะระบุชื่อมารดาผู้ให้กำเนิด gestational mother ได้เท่านั้น ไม่สามารถระบุชื่อแม่คนที่ 2 genetic mother ในช่องมารดาได้ทันทีทำให้แม่คนที่ 2 ไม่มีสถานะทางกฎหมายชัดเจนต่อบุตรเซฟโซนทางกฎหมายคือคู่รักควรเก็บหลักฐานการตั้งครรภ์จากต่างประเทศให้พร้อมและต้องปรึกษาทนายความผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายครอบครัวตั้งแต่ก่อนคลอดเพื่อวางแผนยื่นคำร้องต่อศาลหรือดำเนินการขอรับบุตรบุญธรรมให้ชื่อของมารดาทั้งสองผูกพันทางกฎหมายกับบุตรอย่างชัดเจนที่สุดเรื่องอื่นๆเพิ่มเติมต้องปรึกษาทนายความผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายครอบครัวโดยตรงนะเพื่อเซฟโซนของทุกคนเป็นยังไงกันบ้างทุกคนกับ Deep Talk ยูริวิเคราะห์เจาะลึกรักสุดท้ายใหม่เซฟโซน EP 8 บทสรุปสุดท้ายของเราในวันนี้ ความรักของลินกับเจนมันสอนให้เราเรียนรู้หลายอย่างมากเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความอดทนในการรอคอยการให้อภัยจากใจจริงโดยเฉพาะการให้อภัยป้าที่ทำไปด้วยความรักความกล้าที่จะทิ้งความสำเร็จจอมปลอมเพื่อเลือกความสุขที่แท้จริงและที่สำคัญที่สุดคือการค้นพบว่าเซฟโซนที่มั่นคงที่สุดในชีวิตเรามันไม่ใช่สถานที่แต่คือคนที่เราเลือกที่จะอยู่ด้วยการจบลงด้วยการสร้างครอบครัวที่สมบูรณ์แบบมีทั้งการจดทะเบียนสมรสการขยายเซฟโซนด้วยน้องจินและการที่พวกเขาอยู่เคียงข้างกันจนล้มหายใจสุดท้ายมันตอกย้ำความฝันของคู่รักทุกคนว่าความรักแบบ GL ก็สามารถสร้างความสุขที่ยิ่งใหญ่และมั่นคงได้ไม่ต่างจากความรักรูปแบบอื่นๆเลยสรุปได้เลยว่ารักสุดท้ายใหม่เซฟโซนคือซีรีส์ที่สมบูรณ์แบบในตัวเองที่ให้ทั้งความหวานความดราม่าและข้อคิดดีๆในการใช้ชีวิตทำให้เราเชื่อมั่นในพลังของความรักที่เอาชนะทุกอย่างได้จริงๆก่อนจากกันไปฝากเป็นกำลังใจให้กันคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านล่างได้เลยและอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งช่อง AWALES กับ Deep Talk ยูริแล้วพบกันใหม่ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนสวัสดี